สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำขนมสัมปันนีกันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมี แป้งมันสำปะหลัง น้ำตาลทราย กะทิอบควันเทียน และสีผสมอาหารค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้นำกระทะขึ้นตั้งไฟ จากนั้นก็นำแป้งมันสำปะหลังใส่ลงไป เราค่อยๆคั่วแป้งด้วยไฟอ่อนใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที ให้คนและคลุกเคล้าแป้งตลอดเวลานะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้แป้งในกระทะจะร้อนเกินไป อาจทำให้แป้งไหม้หรือมีสีเข้มได้ค่ะ เมื่อแป้งสุกได้ที่แล้ว ตัวแป้งเขาจะเบาขึ้น เวลาคนเขาจะปลิวง่ายและไม่ติดกระทะค่ะ เสร็จแล้วก็พักแป้งเขาไว้ก่อนนะคะนำกะทิอบควันเทียนใส่ลงในหม้อตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วคนให้น้ำตาลทรายกับกะทิละลายเข้ากันค่ะจากนั้นก็ตั้งเตาเคี่ยวน้ำกะทิด้วยไฟกลางและคนให้เข้ากันค่ะพอเขาเริ่มเดือดปุดๆคนต่อจนงวดลงให้กะทิเขามีความหนืดขึ้นคล้ายนมข้นหวานก็ใช้ได้แล้วค่ะแบ่งน้ำกะทิใส่ถ้วยตามสีที่ต้องการจากนั้นก็ใส่สีผสมอาหารลงไปและคนให้เข้ากันค่ะให้ค่อยๆใส่สีลงไปทีละนิดนะคะเพราะถ้าใส่เยอะจะทำให้สีเขาเข้มจนเกินไปถ้าอยากได้สีที่เข้มขึ้นให้ค่อยๆใส่เพิ่มทีหลังได้ค่ะเมื่อได้สีที่พอใจแล้วให้ร่อนแป้งมันที่คั่วสุกแล้วใส่ลงไปแล้วค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะแบ่งใส่แป้งทีละนิดแล้วคนผสมจนกว่าจะเนียนเข้ากันนะคะเมื่อเขาเข้ากันจนเป็นก้อนปั้นได้แล้วให้ใช้มือนวดต่อจนทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วก็นำมากดใส่พิมพ์ได้เลยค่ะวันนี้เราจะทำแบบผสมหลายๆสีในชิ้นเดียวกันแบบเรนโบว์นะคะให้แบ่งแป้งใส่ลงไปทีละนิดประมาณ 2-3 สีค่อยๆกดใส่พิมพ์ก็จะได้ขนมสีสวยๆแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้ขนมเขาเซตตัวแป้งเขาจะแห้งขึ้นจากนั้นก็นำไปจัดเก็บได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ขนมสัมปันนีของเราขนมไทยชิ้นเล็กๆสีเรนโบว์พาสเทลหวานมันหอมละมุนด้วยกลิ่นกะทิอบควันเทียนเนื้อขนมละลายในปากเป็นขนมไทยที่อร่อยและหาทานยากรสชาติดีมีเสน่ห์ในตัวมากๆเลยค่ะก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ